อ๋อมันคือว่ามึงสิลดหุ่นสันกูรถเมล์ดอกหิวเขาเลิกงานมากกูก็หิวเขาปุ๊บห้าเบาหวานกูขึ้นเฮ็ดตั้งไหนเลยว่าสิรถใต้ปีแม่งคักรถบ่ได้ดอกพี่น้องคำว่าหิวเขารถกูเงือดไหลเนี่ยกินบ่ทันแล้วก็ได้หิวน้อยมากินปลาทูเก่าทอดแต่30,000 40,000ขึ้นหลังคนรถบ่ได้ดอกแต่เป็นรถยากรถซ่าเลยควบอ้วนนี่ผันอ้วนขึ้นมันคืออ้วนไงแม่มันแท้กินอย่างนิดหน่อยๆแต่ย่างกายพาเขาซื่อๆก็อ้วนผันผู้บางคนเขาบ่กินเขาก็บ่อ้วนผันเจ้าของมีแต่หิวไอ้ซุ่มจอยๆคันว่าอยากอ้วนน่ะก็บ่อ้วนให้เขาจักเที่ยผันกู